ปีนี้ผิดหวังมากครับ เพราะมันไม่หนาวเท่าปีก่อนปีนี้หนาวแบบนิดหน่อยใช่กลางวันก็ร้อนเหมือนเดิมอะไรนะก็คือไม่ได้ดูพลุอ่ะภาพตัดอ่ะบอกไม่ถูกก็คือผมจำได้ว่าผมกำลังจะลุกมาทำอะไรสักอย่างแล้วรู้ตัวอีกทีคือตอนเช้าเลยจริงฮะไม่ไหวผมไม่ไหวเลยวันนั้นคือแบบกินอะไรไม่ลงเลย